เฮ้ยเล่นอะไรกันน่ะก็กำลังเล่นหมากล้อมไงอันนั้นหมากล้อมหมากล้อมเอาแล้วต้องทำยังไงโหพอไปเก็บเดี๋ยวสอนเองก่อนที่เราจะมาทราบกติกาการเล่นหมากล้อมนะคะเรามาทราบประวัติพอสังเกตของหมากล้อมก่อนดีกว่าค่ะค่ะหมากล้อมนะคะเป็นหมากกระดานชนิดหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศจีนนะคะซึ่งชาวจีนนะคะก็จะเรียกว่าเวยฉีนะคะซึ่งต่อมานะคะก็ได้มีการแพร่หลายนะคะในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีนะคะในประเทศญี่ปุ่นนะคะก็จะเรียกว่าอิโกะนะคะส่วนประเทศเกาหลีนะคะจะเรียกว่าบาดุนะคะซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะคะมีการเล่นนิยมกันแพร่หลายนะคะมากกว่า70ประเทศทั่วโลกนะคะซึ่งจะใช้ชื่อสากลว่ากูเกมหรือโกะนั่นเองค่ะค่ะโดยหมากล้อมนะคะมีประวัติมาไม่น้อยกว่า 3,000 ปีนะคะถูกคิดค้นขึ้นที่ประเทศจีนนะคะซึ่งการเล่นหมากล้อมนะคะเป็นการแสดงอารยธรรมของจีนนะคะโดยมีผู้กล่าวไว้ว่าผู้ที่คิดค้นหมากล้อมนะคะคือกษัตริย์ราชวงศ์เหนี่ยวนะคะครองราชย์ตั้งแต่ปี 2357 นะคะถึง 2255 นะคะก่อนคริสตศักราชนะคะโดยการเล่นหมากล้อมนะคะถือว่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้เล่นนะคะฝึกสติควบคุมสมาธิมองการไกลแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดของตนเองค่ะในการเล่นหมากล้อมนะคะพื้นฐานที่ควรทราบมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ข้อค่ะ1คือการเล่นเพื่อล้อมพื้นที่ค่ะโดยเราจะสร้างพื้นที่ให้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามค่ะเพื่อที่จะเป็นฝ่ายชนะค่ะการสร้างพื้นที่ก็คือการวางหมากบนจุดตัดบนพื้นที่ว่างๆค่ะจากภาพนะคะกรณีที่1ก็คือขาวยังปิดพื้นที่ไม่สนิทค่ะเราก็จะทำการวางหมากนะคะตรงจุดนี้ค่ะเพื่อที่พื้นที่ของเขาจะปิดสนิทนะคะดังภาพก็คือฝ่ายขาวจะเป็นฝ่ายชนะค่ะเพราะว่ามีการสร้างพื้นที่ได้มากกว่าค่ะนี่เป็นกรณีที่2นะคะพื้นที่ของขาวยังปิดไม่สนิทแล้วก็ฝ่ายดำจะเป็นฝ่ายโจมตีเข้ามาพื้นที่ของขาวนะคะเราจะทำการวางหมากเพื่อป้องกันค่ะพื้นที่ของเขาก็จะปิดสนิทนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเป็นนายฝากแหลกโฆษณาก่อนนะกากะช่วงนี้สนับสนุนโดยยาประดงตาพระสงฆ์ทรงมาสเตอร์ว้าวเทพนมโรงจำปาสัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับแล้วตื่นยินดีคืนเงิน oh no ยาฆ่าหญ้าตาคุณปู่มีชู้กับโคโยตี้ สายการบินคาที่แปซิฟิกถึงจะถึงที่หมายสายแต่ก็ตายพร้อมกันผ้าขาวสะอาดเหมือนใหม่ใช้ผงซักฟอกตาลูกกรอกปอกไข่นกกระทากระเบื้องสังกะสีตาลูกชะนีวิ่งหนีหมีแพนด้าเมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนึกถึงยาธาตุตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมวิสาขาบูชาสวิตตี้ย่างเข้าเดือน6 มกราคมยกจะมีผัวเครื่องครัวตาหารมาลายใครไม่ใช้ตายหงผ้าอนามัยสมุนไพรทำได้ทุกอย่างยกเว้นซับรอบเดือนวรนาถโฮเตสลีวิทมีแถมผีไปให้ใบมีดโกนยินหลุดโกนเกี้ยงเกาสะอาดเลือดสาดแม้ปาดครั้งเดียวบ้านและที่ดินในโครงการไร้ชีวิตไร้จิตใจเพราะรู้คุณกินอยู่เหมือนหมาเยี่ยงเรามิตรเทียมประกันภัยบริการอย่างแย่ดูแลอย่างไข้ใส่ใจอย่างหมาแต่ราคาเป็นกันเองต่อไปนะคะก็เป็นการอัตตาลีนะคะการอัตตาลีก็คือการเตือนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่าเรากำลังจะทำการจับกินแล้วนะคะโดยการที่เราจะทำอัตตาลีได้นะครับฝ่ายตรงข้ามจะต้องเหลือลมหายใจเพียง1 ลมหายใจค่ะมันถึงจะทำการอัตตาลีได้ค่ะต่อไปก็เป็นการจับกินนะคะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะคะเหลืออยู่1 ลมหายใจนะคะเราก็จะทำการปิดลมหายใจของฝั่งตรงข้ามนะคะโดยที่จากในกระดานนี้นะคะหมากขาวเหลืออยู่1 ลมหายใจนะคะหมากดำก็เลยจะทำการจับกินนะคะหมากขาวก็จะหมดลมหายใจแล้วก็กลายเป็นแฉลงของสีดำค่ะโค้กคือสถานการณ์ที่หมากทั้ง2ฝ่ายสามารถจับกินกันกลับไปกลับมาได้อย่างไม่มีสิ้นสุดจึงมีกติกาว่าฝ่ายที่ถูกจับกินก่อนห้ามจับกินกลับในทันทีต้องเว้นตาเดินก่อน1 ตาจึงสามารถกลับมาจับกินกลับได้ค่ะนี่คือรูปแบบการจับกินแบบโค้กนะคะนี่คือการจับกินกับของหมากขาวนะคะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆได้ทราบกติกาการเล่นหมากล้อมไปแบบคร่าวๆแล้วเรามาลองเล่นหมากล้อมกันดีกว่านะคะ
ลการนับคะแนนแบบญี่ปุ่นนะคะ ฝ่ายดำเป็นฝ่ายชนะค่ะ เพราะมีพื้นที่ทั้งหมด 24 จุด ส่วนฝ่ายขาวมีพื้นที่ทั้งหมด 9 จุดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยาประดงตาพระส่งทรงมาเตอร์ ยาฆ่ายาตาคุณปู่เป็นชู้กับโคโยตีไอ้ พวกมึงขำกูรู้แล้วช่วงนี้สนับสนุนโดย ยาประดงตาพระส่งทรงมาเตอร์ ยาฆ่ายาตาคุณปู่มีชู้กับโคโยตีผ้าขาวสะอาดเหมือนใหม่ ใช้ผงกระโปงตาลูกกรอกปอไข่นกกระทาผลิตภัณฑ์ปูหางตาสวมไม่ครัวหัวบ้านดิจิตอลดิ้นพัน ช่วงนี้สนับสนุนโดยถุงเท้าขาสันถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันและขัดตีน เทพนมลงจำปาสัมพันธ์ใหม่แห่งการนอนหลับแล้วตื่นยินดีคืนเงิน เอาช่วงนี้สนับสนุนโดยทุกท่า เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นคือนึกถึงยาฆ่าตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม ยาฆ่าย่าตาคุณปู่มีชู้กับโคโยตี้ เครื่องกลัวตาหางม้าลายใครไม่ใช้ตายโหง